เนาะ ไม่ได้มาเยี่ยมมาหยามหลานเนาะค่ะมันเฮียคิน โว้ยกูก็ซื้อที่บาทเขาได้กำไรจริง มาเบิ่งอันนี้ตามบักฮุ่ง40 บาทโอ้ยสว่างแดนดินเด้อค่ะ40 บาทแมงสดิ้งทอดสอนดิเป็นข้าวเที่ยงนำกันเด้อค่ะ